นี่ครับยกถึกมันมาเบิ้งเสียครับทางนี้ได้จิตเต็มเข่งแล้วครับนี่อยู่ข้างหน้าเราไกลแล้วครับนี่หมวกกับมอใส่เป็นไรมาแต่ข้างในนะครับออกมาข้างนี้เหมือนเดิมนะครับถึงบาร์บีคิวด้วยกันครับท่านี้เลยนะครับทางนั้นก็ถือครับถึงทุกบาทเดียวครับท่านี้ถ้ามีคนไล่ออกมาเห็นก็ถืออยู่นะครับขึ้นจะที่ได้ขึ้นวะนี่ขึ้นจะที่ได้ขึ้นมาตัก4 บาทหาครับนี่ครับไม่ต้องเต็มเข่งแล้วฮะนะเป็นเครื่องมือถือแล้วนะครับฝายินแต่น้ำเหล่าไก่นี่นะครับแมน อย่าเฝ้านี้แม่มันกำลังถือนี่คือบาทดีๆครับนี่ครับยังไม่มีดอกเฝ้าเลยครับนี่ครับเต็มเข่งแล้วครับนี่โอ้ยเกือบบอกถือตัวบาทดีครับบาทละ4 บาทละ5 ตัวครับคุณครับ
สองตัวครับแบบนี้ปลานี่ครับอันนี้ล้วนๆเลยครับมุ้ยปลาอื่นครับโอ้ย เหมือน ตัวนี้ยังถืออยู่ครับพวกอย่างนี้ดูบนถือครับพี่ดิษนี่ครับมาต่างขางแม่ดองนี่ ต่างขางแม่ดองนี่ ก็ตั้งขั้นตั้งลมอ่ะเขาปัดละ โอเคน้ำแซ่บน้ำจิตใจเหรอสิโอ้ โอ้โหถือว่ากบวันนี้ครับได้ทั้งกบได้ทั้งป่าวันนี้ครับ เอาดิแม่โอ้ยโอ้ยเอาเดี๋ยวก็ได้กบเบิ้งแล้วปลาย กสะดุ้งหัวกบครับวันนี้ แม่ออกแล้วบ่ออกแล้วเจาะอันนี้นี่ได้เต็มเข่งเลยเนาะอันนี้เป็นแค่เครือเนี่ยไอ้ดินเขาไม่ได้มาฝาก เอาบางอย่างกบออกมาแม่กบออกบางอย่างนี่ อ๋อตัวเราบ่ได้บาทสองคุณอ่ะ ถึงทุกบาทได้ดีนะครับนี่ ทุกบาทเนาะ ขักอย่างนี้ไม่ลองมาเนี่ยโอ้ยายน่ะจะฆ่าช่วยเปล่าแล้วครับ กล้าว่างเนาะ เปล่าดอกแรกของเพิ่นนะครับนี่ป่าก็ยังอยู่ข้างในเก่าอยู่ด้วยนะครับ มีพอน้อยก็ไปแม่สมแล้วบ่ว่าง
วันละพันเขาใส่สองหางท่านบอกวันแตกสาวเนาะเสียงข้างเสียงข้างมันแตกสาวเว้ย 3 บาทแล้ว ก็3 บาทแล้วครับวันนี้หลังจากที่ยกพริกมาตลอดหน้าเขาว่าแล้วก็นับถือ โดนแล้ว2อยู่ครับเริ่มมาแล้วครับแมนครับมีถึงไม่สมมุนะครับเบิ่งหน่วยแหมมันลอยอยู่ทางไหนเรามีคนมาไล่ออกกันครับยกครับยก ไฟยาบ้า ถืออยู่นี่ตัวหนึ่ง วันที่ฟ้ามีอยู่ถึงบาทละตัวแล้ววันนี้ครับมันเบ็ดแล้วป่ะแม่นี่เป็นผลงานของเจ้าเนี่ยครับนี่ของแม่ดองเนาะครับนี่
เข็มอย่างนี้เกือบเต็มครับเป็นลินโตงามเลยครับนี่นี่ครับอีกเข่งหนึ่งอะได้เครื่องหนึ่งครับเนี่ยปลานินตัวใหญ่ดีครับตัวนี้มีปลาเพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับเนี่ยยังดินอยู่เลย แก่น เอาขึ้นมั่ง ครับเห็นรถอะไรขับบ้านกันลาบเนี่ยโอเคครับคลิปนี้พ่อทำนี้แล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ น้อง